สวัสดีทุกท่านครับวันนี้ผมมีเป็นตะแกรงพัดลมนะครับเป็นตะแกรงหลังนะครับพัดลมเสียแล้วคือเสียทั้งเครื่องเลยทีนี้เก็บตะแกรงไว้ครับตะแกรงหน้าเราไปทำโคมไฟไปแล้วนะครับจากคลิปเก่าๆนะครับทีนี้ก็มาเป็นด้านหลังนะครับผมจะนำตะแกรงนี้ไปปลูกต้นไม้นะครับโอเคครับติดตามชม